เอประนมหัดนมัสการประสานเนื้อกล่าวไหว้พระไหว้เจ้าเป็นมงคลชัยไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการไหว้ส่วนเนื้ออาจบนกายลาดสิงคอนไหว้นารายณ์สี่กรที่ท่านเป็นใหญ่